ซาแซงแฟนพฤติกรรมคุกคามเกินขอบเขตของบรรดาแฟนคลับบางส่วนเพื่อเรียกร้องความสนใจยอด1 ล้านภายใน3 ชั่วโมงคือสถิติสูงสุดที่ซีรีส์ใจซ่อนรักตอนจบทำเอาไว้ซีรีส์แนวหญิงรักหญิงที่ถือว่าโด่งดังที่สุดในตอนนี้จนส่งให้คู่นางเอกหลิงหลิงสิริลักษณ์คองและออมกรณพัฒน์เศรษฐรัตนพงศ์โด่งดังเป็นพลุแตกจนชื่อคู่จิ้นหลิงออมเป็นที่รู้จักในวงกว้างโดยระดับความบูมที่ไม่ได้ฉายแสงแค่ในไทยแต่ขยายฐานแฟนข้ามทวีปไปถึงระดับอินเตอร์จนส่งให้เทรนด์แฮชแท็กในแต่ละ EP ของซีรีส์ถูกดันให้ติดอันดับ1ทั้งในไทยและระดับโลกการันตีความแมสระดับเวิร์ลไวด์คือซีรีส์ท็อป 10 ประจำสัปดาห์ใน6 ประเทศคือไทยเวียดนามฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซียและอินโดนีเซียจนผลักให้นักแสดงนำทั้ง2อย่างหลิงหลิงและออมกลายเป็นที่คลั่งไคล้ของแฟนๆอย่างคาดไม่ถึงซึ่งมันก็ตามมาด้วยสิ่งที่เกินคาดอีกอย่างคือพฤติกรรมคุกคามเกินขอบเขตของบรรดาแฟนซีรีส์บางส่วนทั้งพยายามกระชากมือโยนของขวัญใส่เพื่อเรียกร้องความสนใจยิ่งทั้ง2นางเอกต้องมีไปตระเวนโชว์ตัวในต่างแดนจุดนี้เลยยิ่งกลายเป็นข้อกังวลที่เหล่าแฟนคลับชาวไทยขอส่งเสียงร้องถึงทางต้นสังกัดอย่างช่อง3เพราะงานแฟนมิตรฮ่องกงที่เพิ่งจบลงไปก็ยังมีผู้คนบางส่วนมาเดินขวางและรอถ่ายรูปในพื้นที่สนามบินอยู่เลยจนหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าคนเหล่านี้ใช่แฟนคลับทั่วไปไหมหรือคนเหล่านี้จะเป็นพวกแฟนคลับอันตรายที่เรียกกันว่าซาแซงแฟนลองย้อนกลับไปก่อนหน้าช่วงโปรโมทซีรีส์ EP ท้ายๆที่ตึกมารีนนท์ถึงกับมีแฟนๆแห่ไปรอหน้าสถานีตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนบางส่วนพยายามพังประตูเพื่อจะได้เข้าไปจองที่นั่งในตึกซึ่งสุดท้ายก็ฝ่าเข้าไปได้สำเร็จจนสรยุทธ สุทัศนจินดานักเล่าข่าวคนดังต้องออกปากแซวทั้งคู่ในตอนเจอหน้าว่าเธอรู้ไหมเมื่อตอนตี 3เกิดอะไรขึ้นที่นี่กรณีแฟนคลับรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของหลิงออมนั้นทางตนสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจผู้บริหารคนสำคัญของสถานีดิวปิ่นกมลมารีนนท์ก็ออกมาเทคแอคชั่นผ่านอินสตาแกรมทันทีว่าได้วางมาตรการในการดูแลน้องๆให้มากยิ่งขึ้นแล้วนอกจากนี้ยังมีประกาศข้อปฏิบัติสำหรับแฟนคลับออกมาเพิ่มเติมอีกว่าห้ามติดตามถ่ายภาพนักแสดงนอกเหนือบริเวณงานห้ามตามนักแสดงนอกเหนือเวลางานขอให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวถ้าลองศึกษาบทเรียนจากเคสซาแซงแฟนดูดีๆจะรู้ว่าพฤติกรรมของคนคลั่งไคล้เกินขอบเขตกลุ่มนี้น่ากลัวขนาดไหนกับศิลปินและนักแสดงไทยชื่อดังอย่างพี่กฤษอำนวยเดชกรที่ล่าสุดเพิ่งถูกซาแซงขับรถสะกดรอยตามไปในที่ต่างๆแถมหนักไปถึงขั้นบุกถึงบ้านหนักกว่าขับรถตามคือเคสของหวังอี้ป๋อนักแสดงชาวจีนที่ถึงขั้นถูกแอบติดตั้ง GPS ที่รถจนถูกสะกดรอยตามไปก่อกวนตลอดเวลานั่นคือเหตุผลที่คนดังต้องระวังเรื่องการรับของจากแฟนๆซึ่งอาจมีกล้องหรือมี GPS แอบติดเอาไว้ก็ได้หรืออย่างเคสวงเอ็กโซยิ่งเพิ่มเลเวลความน่ากลัวตรงที่ซาแซงพยายามปลอมรถตู้ให้เหมือนรถตู้ของวงแต่โชคดีที่ผู้จัดการจับสังเกตได้ก่อนซึ่งถ้าหลวมตัวขึ้นผิดคันขึ้นมาจริงๆอาจเรียกว่าลักพาตัวได้เลยความน่ากลัวของซาแซงถึงกับทำให้คิมแจจุงจากวงดงบังชิงกีออกปากว่ากลัวมากกว่าผีซะอีกเพราะเคยเจอแบบตื่นขึ้นมาอีกทีในบ้านของตัวเองแล้วมีผู้หญิงนอนทับตัวเขาอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าซาแซงสาวคนนั้นมีรหัสเข้าบ้านของเขาได้ยังไงหรือแบบที่หนักกว่าการทำตัวเป็นสตอกเกอร์ก็มีเคสขู่ฆ่าที่เคยเกิดกับวงเอพิงเกินกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีที่โดนขู่วางระเบิดต้นเหตุมาจากความไม่พอใจที่หนึ่งในสมาชิกของวงไปออกเดทในรายการทีวีไม่ใช่แค่ไอดอลฝั่งเคป๊อปเท่านั้นที่ต้องเจออะไรแบบนี้เพราะซุปตาฝั่งอเมริกาก็เคยเจอริซาแซงมาแล้วเหมือนกันอย่างคริสติน่ากริมมี่นักร้องดาวรุ่งผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกแฟนคลับคลั่งรักบุกมายิงเสียชีวิตในปี 59 หลังงานคอนเสิร์ตจบส่วนแรงผลักเบื้องหลังเป็นเพราะมือปืนหนุ่มเป็นแฟนคลับที่คลั่งไคล้เธอมากแต่อกหักพอรู้ว่าศิลปินสาวมีคนที่คบหาอยู่แล้วถามว่าจะรับมือกับคนกลุ่มนี้ยังไงดีดร.ไพบูลย์ปีเตเสนประธานศูนย์เกาหลีศึกษาสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาหมอธรรมศาสตร์แนะไว้เริ่มจากให้แยกออกเป็น2ลักษณะการรับมือคือในเวลางานและนอกเวลางานของคนดังยกตัวอย่างวงเกินกรุ๊ปดังระดับโลกอย่างแบ็คพิงค์ถ้าพูดถึงในเวลางานจะเห็นว่าเขาจ้างการ์ดเยอะมากและถ้าเกิดพฤติกรรมแปลกๆอะไรขึ้นมาการจะจัดการได้ทันท่วงทีก่อนเสมอเป็นความรับผิดชอบของบริษัทซึ่งบริษัททุกค่ายนั้นจะมีการ์ดจะมีแมเนเจอร์อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาคุกคามอะไรเนี่ยเป็นไปได้ยากมากส่วนเรื่องระยะห่างระหว่างแฟนคลับกับศิลปินจะขึ้นอยู่กับประเภทของงานและความต้องการของตัวศิลปินเองและถ้ามีใครละเมิดข้อกำหนดในงานบริษัทจะเลือกตักเตือนก่อนแต่ถ้าพบว่าเป็นคนเดิมๆทำพฤติกรรมซ้ำซากทางค่ายจะส่งตัวดำเนินคดีทันทีส่วนถ้าเป็นการรับมือนอกเวลางานจุดนี้แหละคือปัญหาหลักที่จัดการยากเพราะซาแซงในเกาหลีทำงานกันหนักมากถึงขนาดมีการซื้อขายข้อมูลส่วนตัวของศิลปินซึ่งแฟนคลับเดนใต้พวกนี้ยินยอมที่จะทุ่มเงินเท่าไหร่ก็ได้เพื่อไปดักรอศิลปินในแบบที่ได้อภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นวิธีการรับมือของบริ
ริษัทเกาหลีคือให้อิสระกับไอดอลว่าอย่าดำเนินคดีซาแซงพวกนี้ไหมถ้าเริ่มรู้สึกไม่สบายใจทีมกฎหมายของทางต้นสังกัดจะเข้ามาซัพพอร์ตเรื่องการฟ้องร้องให้เลยกฎหมายบ้านเมืองเขาค่อนข้างแรงมากเหมือนกันคือต่อให้แค่โทรก่อกวนหรือเดินตามทำลายความเป็นส่วนตัวก็อาจต้องโทษติดคุกนาน3 ปีหรือถูกปรับถึง1 ล้านบาทเลยทีเดียวนอกนั้นทางใครผู้ดูแลไอดอลจะใช้วิธีสร้างวัฒนธรรมร่วมในแฟนดอมโดยการให้แฟนคลับมีส่วนช่วยกันปกป้องศิลปินที่พวกเขารักจากการคุกคามของซาแซงเขาอาจจะกลับมาเป็นศิลปินที่คุณชื่นชอบไม่ได้แล้วนะถ้าคุณไม่ช่วยปกป้องเขา และหนึ่งในวิธีช่วยปกป้องที่ดีที่สุดก็คือเลิกสนับสนุนซาแซงไม่ให้แสงกับคนที่เอาภาพเอามุมส่วนตัวของไอดอลมาเผยแพร่เพราะถ้ายังมีคนอยากเห็นจะยิ่งเป็นแรงผลักให้ล้ำเส้นเข้าไปใหญ่เกี่ยวกับเรื่องนี้แหล่งข่าวคนวงในดูแลศิลปินช่วยสะท้อนภาพรวมปัญหาของต้นสังกัดในประเทศไทยไว้กับทีมข่าวว่าส่วนใหญ่ยังใจไม่กล้าพอเพราะกลัวสูญเสียฐานแฟนเลยทำได้แค่ประกาศขอความร่วมมือจริงๆทางช่อง3เขาก็มีเตรียมบริการให้เราอยู่แล้วเชื่อว่าแฟนๆแบบส่วนมากเขาก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเขาทรีตเราแบบดีมากอยากจะให้แฟนๆให้พื้นที่เรานิดนึงอย่าทำร้ายร่างกายของหรือว่าทำร้ายร่างกายไปก็ไม่ถูกใช่แต่ว่าเป็นจับอย่าจับเพราะว่าแบบภาพออกมามันอาจจะดูน่ากลัวเดี๋ยวเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันบางครั้งตัวเราไม่ได้ลงสดแบบแต่ว่าแบบคนรอบข้างเราเรียกว่าอะไรลงเรียลไทม์สตอรี่อะไรเงี้ยอาจจะมีตามมาบ้างแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีอะไรเงี้ยหนูก็โอเคในเมื่อเราเลือกที่จะลงแบบเรียลไทม์ก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องมีคนตามมาได้ก็ยังไม่ได้เจอแฟนๆที่แบบติดตามขับรถตามจนเกินไปแต่ก็อยากอ้อนแฟนๆว่าแบบให้พื้นที่ส่วนตัวเราด้วยนะคะ